ทารกแรกเกิดลุกขึ้นเดิน7 ก้าวบนผืนดินทุกก้าวที่ฝ่าเท้าเล็กๆสัมผัสลงดอกบัวขาวผุดขึ้นมารองรับอย่างน่าอัศจรรย์พอก้าวที่7ครบทารกหยุดนิ่งชูนิ้วชี้ขึ้นฟ้าแล้วประกาศคำที่สั่นสะเทือนทั้งป่าเราคือผู้ประเสริฐที่สุดในโลกและนี่คือการเกิดครั้งสุดท้ายของเรานี่ไม่ใช่นิทานนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่ป่าลุมพินีวันเมื่อ 2,600 ปีก่อนจุดเริ่มต้นของมหาบุรุษที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลแต่เรื่องทั้งหมดนี้ไม่ได้เริ่มจากปาฏิหาริย์มันเริ่มจากปัญหาธรรมดาของผู้ชายคนหนึ่งที่บังเอิญเป็นกษัตริย์และต้องการแค่ลูกชายมาสืบบัลลังก์เพื่อไม่ให้อาณาจักรของตนล่มสลายย้อนกลับไปที่มหานครกบิลพัสต์ศูนย์กลางของแคว้นสักกะแคว้นเล็กๆทางเหนือของชมพูทวีปพระเจ้าสุทโธทนะเป็นกษัตริย์ของชนเผ่าสากยะเผ่าที่ภาคภูมิใจในสายเลือดอันบริสุทธิ์ของตนเองแต่ตอนนี้กำลังถูกแคว้นโกศลที่ใหญ่กว่าและมีอำนาจมากกว่าหลายเท่าจับตาอยู่สากยะต้องจ่ายเครื่องบรรณาการให้โกศลเป็นประจำและความมั่นคงของเผ่าทั้งหมดขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของกษัตริย์เพียงพระองค์เดียวปัญหาคือพระเจ้าสุทโธทนะไม่มีราชทายาทไม่ใช่แค่ไม่มีลูกชายแต่คือไม่มีลูกเลยในยุคนั้นกษัตริย์ที่ไม่มีผู้สืบทอดหมายถึงหายนะเพราะในวันที่พระองค์สิ้นพระชนม์เครือญาติจะลุกขึ้นมาแย่งบัลลังก์เกิดสงครามกลางเมืองและโกศลที่รออยู่จะฉวยโอกาสเข้ากลืนสากยะให้หายไปจากแผนที่ทั้งหมดนี้คือชะตากรรมที่พระเจ้าสุทโธทนะมองเห็นชัดเจนและไม่มีทางยอมให้เกิดขึ้นพระองค์กับพระนางสิริมหามายาพยายามมาหลายปีทำบุญทุกวัดสวดมนต์ทุกคืนจัดพิธีอ้อนวอนเทวดาทุกองค์ที่ชาวสากยะเคารพแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาคือความเงียบเวลาผ่านไปเรื่อยๆพระนางก็อายุมากขึ้นความหวังค่อยๆเลือนหายจนพระเจ้าสุทโธทนะเริ่มยอมรับกับตัวเองว่าบางทีราชวงศ์สากยะก็อาจจะจบที่พระองค์จริงๆจนกระทั่งคืนหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปคืนวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะชาวเมืองกบิลพัสต์กำลังจัดเทศกาลเฉลิมฉลองกันทั่วเมืองถนนเต็มไปด้วยโคมไฟดนตรีและเสียงหัวเราะแต่พระนางสิริมหามายาทรงเลือกที่จะไม่ร่วมงานพระนางถืออุโบสถศีล8 ข้องดเว้นจากความรื่นเริงและเข้าพักผ่อนในห้องบรรทมแต่เนิ่นๆในคืนนั้นเองพระนางทรงฝันว่าตัวเองถูกอุ้มไปวางบนยอดเขาในป่าหิมพานต์มีหญิงสาวมาอาบน้ำให้สวมเสื้อผ้าใหม่แล้ววางลงบนที่นอนทองคำจากนั้นช้างเผือกบริสุทธิ์เชือกหนึ่งงวงประคองดอกบัวขาวเดินตรงเข้ามาหาพระนางวนขวารอบเตง3 รอบแล้วหายเข้าไปในร่างกายของพระนางทางด้านขวาพระนางตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนความสงบความเต็มอิ่มและความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเช้าวันต่อมาเมื่อพระเจ้าสุทโธทนะได้ฟังความฝันพระองค์เรียกพราหมณ์ทำนายฝันชั้นสูง8 คนมายังวังทันทีพราหมณ์ทั้ง8ฟังความฝันแล้วก้มกราบบอกตรงกันว่าความฝันนี้ไม่ใช่ฝันธรรมดาพระเทวีจะทรงพระครรภ์และพระโอรสที่จะประสูติคือมหาบุรุษผู้มีบุญบารมีสูงสุดที่โลกรอคอยมานานนับกับไม่กี่วันต่อมาสัญญาณทั้งหมดก็ชัดเจนพระนางสิริมหามายาททรงพระครรภ์ข่าวกระจายไปทั่วเมืองชาวสากยะเฉลิมฉลองกันทั้งคืนเสียงสวดมนต์ดังระงมทุกวัดวาอารามพระเจ้าสุทโธทนะรู้สึกเหมือนได้รับชีวิตใหม่ราชวงศ์จะไม่จบที่พระองค์อีกต่อไป10 เดือนผ่านไปตามธรรมเนียมโบราณของสากยะผู้หญิงที่ใกล้คลอดต้องกลับไปคลอดที่บ้านของพ่อแม่ตัวเองพระนางสิริมหามายามาจากเมืองเทวทหะดังนั้นพระนางจึงต้องเดินทางกลับไปให้กำเนิดที่นั่นขบวนเสด็จยิ่งใหญ่ออกจากกบิลพัสต์ออกตอนเช้า
มีทหารคุ้มกัน มีนางกำนันติดตาม มีของขวัญที่พระเจ้าสุโธทนะเตรียมให้แม่ยายเต็มเกวียน ระยะทางระหว่างสองเมืองไม่ไกลนัก แต่ต้องผ่านป่าที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของชมพูทวีป ป่าลุมพินีวัน เมื่อขบวนมาถึงลุมพินี ต้นสาละทั้งป่ากำลังออกดอก กลิ่นหอมลอยอบอวน นกร้อง แสงแดดส่องผ่านใบไม้ลงมาเป็นลาย พระนางสิริมหามายาขอให้หยุดพักเพื่อชื่นชมความงาม แต่ทันทีที่ก้าวลงจากวอ พระนางรู้สึกเจ็บท้องอย่างกระทันหัน นางกำนันรีบกั้นม่านล้อมรอบใต้ต้นสาละใหญ่ต้นหนึ่ง พระนางยืนเกาะกิ่งสาละไว้ไม่สามารถนอนลงได้ทัน และที่นั่นเองพระโอรสก็ประสูติออกมา ทันทีที่สัมผัสพื้นดิน ทารกลุกขึ้นยืน ทหารและนางกำนันรอบๆหยุดหายใจ ทารกก้าวเดินไปข้างหน้า ก้าวแรกดอกบัวขาวผุดขึ้นรองรับ ก้าวที่สองอีกดอกหนึ่ง ก้าวที่สาม 4 5 6 จนครบ7 ก้าว ทารกหยุดนิ่ง ยกนิ้วชี้ขวาขึ้นสู่ฟ้า แล้วเปล่งคำที่ชัดเจนราวผู้ใหญ่ เราคือผู้เลิศที่สุดในโลก เราคือผู้ประเสริฐที่สุดในโลก และการเกิดครั้งนี้คือการเกิดครั้งสุดท้ายของเรา ทุกคนในขบวนคุกเข่าลงพร้อมกัน ม้าเร็วที่สุดในขบวนถูกส่งกลับกบิลพัสทันที เมื่อข่าวถึงวัง พระเจ้าสุโธทนะตื่นเต้นจนแทบทรงตัวไม่ติด สั่งให้จัดขบวนรับพระมเหสีและพระโอรสกลับเมืองอย่างสมพระเกียรติ งานเฉลิมฉลองถูกจัดขึ้นทั่วกบิลพสุทธิ์เสียงดนตรีและการละเล่นดังไม่หยุด แต่ในขณะที่ทั้งเมืองกำลังยินดีที่เทือกเขาหิมาลัย นักบวชชราผู้หนึ่งรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ อสิตะดาบทนักบวชที่ได้ฌานสมาบัติขั้นสูง ผู้เคยเป็นอาจารย์สอนของพระเจ้าสุโธทนะเอง เห็นสัญญาณบนท้องฟ้าและรู้ทันทีว่ามีมหาบุรุษเกิดขึ้นในโลกแล้ว เขารีบเดินทางลงจากเขามายังกบิลพสุทธิ์โดยไม่รอช้า เมื่ออสิตะดาบทมาถึงพระเจ้าสุโธทนะต้อนรับด้วยความเคารพสูงสุดนำพระโอรสที่ยังแรกเกิดมาให้ดู อสิตะดาบทพินิจทารกอย่างช้าๆตรวจดูลักษณะร่างกายทีละจุด ฝ่าเท้าเรียบเสมอกัน นิ้วมือเรียวยาว ผิวสีทอง ขนเวียนขวาเป็นก้นหอย ลักษณะครบ 32 ประการที่คัมภีร์โบราณกล่าวไว้ว่าจะปรากฏบนร่างของมหาบุรุษเท่านั้น แล้วอสิตะดาบทยิ้ม แล้วทันใดนั้นน้ำตาก็ไหลลงมาโดยไม่สามารถห้ามไว้ได้ พระเจ้าสุโธทนะตกใจรีบถามว่าลูกของตนมีอันตรายอะไรหรือไม่ อสิตะดาบทสายหน้าแล้วตอบว่าทารกคนนี้จะตรัสรู้และเป็นศาสดาเอกของโลก จะมีคำสอนที่ปลดปล่อยสรรพสัตว์จากความทุกข์แต่ข้าแก่เกินไปแล้วข้าจะตายก่อนวันนั้นมาถึงข้าร้องไห้เพราะข้าจะไม่ได้ฟังคำสอนของเขาก่อนจากไปอสิตะดาบทสั่งให้คนไปตามหลานชายของตนที่ชื่อนาลกะมาพบฝากฝังว่าเมื่อโตขึ้นให้ออกบวชและรอเพื่อจะได้เป็นสาวกของพระโอรสในอนาคตพระเจ้าสุโธทนะเริ่มไม่สบายใจ5 วันหลังประสูติพิธีตั้งชื่อถูกจัดขึ้นพราหมณ์108 คนถูกเชิญมายังวังพระโอรสได้รับพระนามว่าสิทธัตถะผู้สำเร็จประโยชน์ตามที่ปรารถนาจากนั้นพราหมณ์อาวุโสสุด8 คนถูกเรียกให้ตรวจดูลักษณะของพระโอรสอีกครั้งเพื่อทำนายอนาคตพราหมณ์7 คนชู2 นิ้วบอกตรงกันว่าเด็กคนนี้มี2 ทางถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองทั้งแผ่นดินถ้าออกบวชจะเป็นพระพุทธเจ้าศาสดาเอกของโลกแต่พราหมณ์คนสุดท้ายอายุน้อยที่สุดในหมู่ชื่อโกณฑัญญะชูขึ้นเพียงนิ้วเดียวเขามองตาพระเจ้าสุโธทนะแล้วพูดอย่างหนักแน่นว่าทางเดียวเท่านั้นพะยะค่ะเด็กคนนี้จะออกบวชและจะเป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนพระเจ้าสุโธทนะนิ่งไปชั่วขณะคำทำนายนี้ไม่ใช่ความเป็นไปได้อีกต่อไปมันคือคำตัดสินก่อนที่พระองค์จะได้ตั้งสติคิดหาทางออกโชคชะตาก็ซ้ำเติม7 วันหลังประสูติพระนางสิริมหามายาล้มป่วยกระทันหันอาการทรุดลงอย่างรวดเร็ว
และก่อนที่หมอในวังจะทำอะไรได้ พระนางก็สิ้นพระชนม์ทั้งวังที่เพิ่งเฉลิมฉลองเมื่อไม่กี่วันก่อนเปลี่ยนเป็นงานศพในชั่วข้ามคืนเสียงดนตรีถูกแทนที่ด้วยเสียงร้องไห้ธงประดับถูกเปลี่ยนเป็นผ้าขาวพระเจ้าสุโธทนะสูญเสียผู้หญิงที่รักที่สุดในวันที่ได้ลูกชายที่รอคอยมาทั้งชีวิตยังโชคดีที่พระนางสิริมหามายามีน้องสาวแท้ๆชื่อพระนางมหาประชาบดีโคตมีซึ่งก็เป็นมเหสีอีกองค์ของพระเจ้าสุโธทนะอยู่แล้วพระนางรับหน้าที่เลี้ยงดูพระสิทธัตถะแทนพี่สาวอย่างเต็มที่และจะกลายเป็นแม่บุญธรรมที่มีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของพระองค์ในอนาคตแต่ตอนนี้สำหรับพระเจ้าสุโธทนะทุกอย่างชัดเจนพระองค์เหลือลูกชายคนเดียวเป็นทั้งทายาทของราชวงศ์และเป็นสายเลือดเดียวที่ยังเหลืออยู่ของภรรยาที่รักพระองค์จะไม่ยอมเสียเขาไปให้คำทำนายของโกณฑัญญะเด็ดขาดคำทำนายบอกว่าเจ้าชายจะออกบวชเมื่อเห็นความทุกข์ถ้าอย่างนั้นก็ต้องสร้างโลกที่เขาไม่มีวันเห็นความทุกข์พระเจ้าสุโธทนะออกคำสั่งครั้งใหญ่ที่สุดในรัชสมัยของพระองค์ช่างฝีมือที่เก่งที่สุดในแคว้นถูกระดมมาทรัพย์สมบัติจากท้องพระคลังถูกทุ่มเทไม่อั้นเพื่อสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนปราสาท3ฤดูปราสาทหลังแรกชื่อรมยะสำหรับฤดูหนาวอบอุ่นด้วยกำแพงหนาและเครื่องถวายกลิ่นหอมปราสาทหลังที่2ชื่อสุรัมมยะสำหรับฤดูร้อนเย็นสบายด้วยสระน้ำและลมที่พัดผ่านตลอดเวลาปราสาทหลังที่3ชื่อสุภะสำหรับฤดูฝนออกแบบให้ไม่มีเสียงฝนรบกวนทั้ง3ปราสาทมีสวนดอกไม้ที่แบ่งบานตลอดปีมีสระโบกครณีที่ปลูกดอกบัวหลากสีมีนักดนตรีและนางรำที่ถูกคัดเลือกมาจากทั่วแผ่นดินคอยขับกล่อมทุกเวลาที่พระโอรสตื่นจากนั้นคำสั่งข้อสำคัญที่สุดก็ถูกประกาศห้ามผู้ใดพูดคำว่าตายเจ็บป่วยหรือแก่ชราให้พระโอรสได้ยินเป็นอันขาดข้าราชการที่เริ่มมีอายุถูกย้ายออกไปใครที่เจ็บป่วยแม้เพียงเล็กน้อยถูกส่งไปพักที่อื่นรอบตัวเจ้าชายจะมีแต่คนหนุ่มสาวที่สวยแข็งแรงและมีความสุขเท่านั้นแม้แต่ดอกไม้ที่เริ่มเหี่ยวก็จะมีคนรีบเก็บทิ้งก่อนที่พระโอรสจะทรงเห็นนี่ไม่ใช่แค่วังนี่คือกรงทองคำที่แน่นหนาและสวยงามที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นด้วยความรักของคนเป็นพ่อและด้วยความกลัวคำทำนายของโกณฑัญญะพระเจ้าสุโธทนะประกาศสงครามกับชะตากรรมที่สวรรค์ขีดเอาไว้และในวันที่เจ้าชายสิทธัตถะเติบโตขึ้นพระองค์จะไม่รู้เลยว่าโลกที่ตนเองอยู่คือโลกที่พ่อสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงพระองค์เองคำถามคือแผนของพระเจ้าสุโธทนะจะปิดความจริงได้นานแค่ไหนเจ้าชายสิทธัตถะจะเริ่มสงสัยในโลกจำลองที่สวยงามเกินจริงนี้เมื่อไหร่และแววอัจฉริยะเหนือมนุษย์ของพระองค์จะฉายออกมาครั้งแรกในเหตุการณ์ใดตอนต่อไปการเติบโตในกรงทองความสามารถที่ทำให้ครูฝึกทั้งวังยอมก้มหัวและเหตุการณ์ที่เด็กน้อยบรรลุฌานขั้นแรกใต้ต้นว่าโดยไม่มีใครสอนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดการไขความจริงของการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์นี้